สวัสดีครับผมเกมจาก ICU Channel วันนี้ผมจะมาสรุปการทำเงาที่ผมเคยทำมาทั้งหมดตั้งแต่คลิปแรกๆว่ามีวิธีแบบไหนบ้างเอาละครับเพื่อไม่เสียเวลามาดูกันเลยรูปแบบการทำเงาหลักๆของผมนะครับก็จะมีอยู่4แบบนะแบบที่1ก็คือการทำเงาแบบวงกลมนะครับแบบที่2เป็นเงาแบบวงรีแบบที่3เป็นเงาแบบเส้นสโตรกนะครับเป็นเส้นสโตรกนะครับนำมาทำเงาแล้วก็แบบที่4ก็คือการใช้เม็ดโทเมนโตนะครับมาทำเงานะครับหรือว่าเม็ดตะข่ายนั่นเองซึ่งในแต่ละรูปแบบคลิปที่ผมเคยสอนผมจะทำแท็กไว้ด้านบนมุมขวาและจะมีลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่าง description และคอมเมนต์นะครับมาเริ่มที่แบบที่1กันนะครับคือการทำเงาแบบวงกลมแล้วก็ผมจะให้เพื่อนๆทำตามขั้นตอนที่ผมจะพูดต่อไปนี้เลยนะครับเริ่มที่สร้างวงกลมขึ้นมาใส่เกรเดียนต์เป็นขาวดำให้สีดำอยู่ข้างในสีขาวอยู่ข้างนอกปรับ opacity ให้เป็นแบบ multiply โดยคลิกที่หมวด transparency นะครับเป็นอันเสร็จแล้วนะครับแบบที่1แบบที่2นะครับก็คือแบบวงรีขั้นตอนทุกอย่างนะก็จะเหมือนกับแบบวงกลมเลยเพียงแต่ขั้นตอนสุดท้ายนะจะให้ยืดหดเป็นวงรีนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่ครับเอาแบบวงกลมมาเลยที่เราทำเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้กดคลิกที่เงาแบบวงกลมนะแล้วก็ยืดขยายนะครับตามใจชอบเลยที่สำคัญนะครับอย่าลืมเช็คดูว่าตัวเกรเดียนต์เนี่ยมันอยู่ในวงหรือเปล่าบางทีนะครับเรายืดไปแล้วมันไม่อยู่ในวงมันจะไม่สามารถส่งผ่านไมโครสต็อกต่างๆได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ลองทำดูเสร็จแล้วนะครับแบบที่2ต่อไปแบบที่3เป็นการทำเงาโดยใช้เส้นสโตรกเริ่มจากกดเพนทูนะครับหรือว่าใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับที่สามารถวาดเส้นได้สมมติผมใช้เพนทูวาดเส้นตรงจากนั้นใส่สีแบบเกรเดียนต์นะก็มาที่ตัวเกรเดียนต์คลิกเข้าไปอย่าลืมปรับให้เป็นสโตรกก่อนใส่สีนะครับจากนั้นให้ไปที่เกรเดียนต์แล้วก็เปลี่ยนเป็น radius gradient แล้วก็ปรับให้เป็น apply gradient across stroke จากนั้นนะครับให้เราขยายเส้นสโตรกขึ้นนะครับเพื่อให้เห็นเงาได้ชัดเจนก็เป็นประมาณเท่าไหร่ก็ได้นะครับที่มันรู้สึกว่าใหญ่ขึ้นผมเอาสัก100แล้วกันเสร็จแล้วให้ปรับตรง uniform นะครับให้เป็นแบบ width profile 1นะครับเราก็จะได้เงาแบบเส้นสโตรกแล้วหรือว่าเราจะมาปรับเป็นแบบเส้นโค้งก็ได้นะก็ใส่จุดเพิ่มขึ้นไปผิดหรือว่าเราจะทำแบบสี่เหลี่ยมก็ได้ขยายขนาดขึ้นมาถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับมันจะแหลมๆอย่างนี้นะมุมมันให้เราไปปรับที่สโตรกแล้วก็ปรับเป็นราวแคปนะครับหรือว่ากดตัวนี้ด้วยราวจอยครับที่คอร์เนอร์ครับมันก็จะหายเป็นสี่เหลี่ยมแหลมๆแล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมใ
ให้เราแปลงจากเส้นสโตรกธรรมดานะครับเป็น Mesh เพื่อที่จะสามารถส่งผ่านเว็บ Microstock ได้ให้เราไปที่ Object Expand Apparent เท่านี้ครับก็ได้แล้วจากสโตรกนะครับก็จะกลายเป็น Mesh ง่ายๆแบบนี้เลยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Object Expand Apparent อันนี้ก็ Object Expand Apparent เท่านี้ครับแล้วก็จะได้เงาสโตรกแล้วเป็นอันเสร็จต่อไปนะครับเป็นแบบที่ 4 ก็คือเป็นเงาจาก Drop Shadow โดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Mesh Tormento มาช่วยใช้ในการสร้างเงาเริ่มขั้นแรกเลยนะครับให้เรานำวัตถุที่ต้องการใส่เงามาเพิ่ม Drop Shadow Effect นะครับสมมุติผมจะใช้เป็นรูปดาวนะครับจากรูปดาวปั๊บเราลองเปลี่ยนสีสักหน่อยให้มันแตกต่างกับ Drop Shadow ของเราผมจะลองเอาเป็นสีเขียวนะครับโอเคเป็นสีเขียวแล้วจากนั้นนะครับคลิกที่วัตถุนี้นะครับก็คือรูปดาวแล้วไปที่ Effects Stylist Drop Shadow แล้วก็ปรับความเบลอตามที่เราต้องการนะครับผมแนะนำให้ลองปรับฟุ้งๆไปก่อนนะครับมันจะได้ดูเนียนและดูดีนะครับเอาสัก50ความเบลอก็ประมาณสัก8ก็ได้ลองดูก่อนนะครับโอเคจากนั้นกดโอเคเราก็จะได้วัตถุที่มีเงาแล้วแต่ว่าถ้าเราเอาอันนี้ไปส่งนะครับมันก็จะส่งไม่ผ่าน Microstock นะครับเพราะฉะนั้นให้เราแปลงจาก Drop Shadow นี้ให้เป็น Mesh ก่อนนะครับโดยวิธีขั้นตอนมีดังนี้นะครับให้เรากด Expand Apparent นะครับ Object Expand Apparent นะครับมันก็จะแยกเงากับวัตถุออกจากกันแล้วจากนั้นเลือก Ungroup นะครับคลิกขวา Ungroup เห็นไหมครับแล้วก็จะแยกเงาวัตถุออกจากกันได้แล้วต่อไปนะครับให้เรามาโฟกัสที่เงานะให้เราคลิกที่เงานี่นะครับคลิกขวา Isolate Select Image นะครับต่อไปก็ไปที่ Object Rasterize แล้วให้ทุกคนปรับตามนี้เลยนะครับกดโอเคไปต่อไปนะให้เราสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาอีกสี่เหลี่ยมอันนึงให้มันตรงกับขอบของสี่เหลี่ยมของเงาอันนี้นะครับเรากดที่สี่เหลี่ยมก่อนจากนั้นเราก็วาดไปเลยกดคลิกวาดไปก่อนนะครับไม่ตรงไม่เป็นไรจากนั้นให้กด Ctrl Y นะครับเพื่อเข้าสู่โหมด Outline แล้วก็ดึงสี่เหลี่ยมที่เราวาดนะครับให้มันตรงกับขอบของเงาที่เราสร้างขึ้นมาจากนั้นกด Ctrl Y กลับไปเหมือนเดิมเราก็จะได้สี่เหลี่ยมแล้วนะต่อไปแปลงสี่เหลี่ยมนี้นะครับให้เป็น Mesh โดยไปที่ Object Create Gradient Mesh แล้วก็ปรับตามนี้เลยมันปรับได้สูงสุดแค่50นะครับในกรณีที่เราไม่ใช้เขาเรียกว่าอะไรปลั๊กอินเสริมมันจะปรับได้แค่50คูณ50นะกดโอเคลงไปเห็นไหมครับสี่เหลี่ยมนี้ก็จะกลายเป็น Mesh แล้วต่อไปให้เราไปที่ Windows นะครับหาคำว่า Mesh Tormento นะครับวิธีการลงเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เดิมที่ผมเคยสอนไว้แปะไว้ให้นะครับนี่ครับ Mesh Tormento ที่ผมจะใช้แค่รูปหน้าผู้หญิงคนนี้นะคนนี้นะครับโอเคจากนั้นนะครับให้นำ Mesh สี่เหลี่ยมนะครับที่เราสร้างไว้วางไว้ข้างบนเงาอันนี้คือเม็ดสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เงาอยู่ด้านล่างนะครับก็จะมี2วัตถุนี้นะกดคุมดำทั้ง2วัตถุนี้แล้วไปคลิกที่หน้าผู้หญิงนะครับจากนั้นให้เราเลือกลบเงาที่ไม่ใช่เม็ดออกนะครับวิธีการเช็คนะครับผมก็จะเปิดตัวเลเยอร์ขึ้นมาเห็นไหมครับมันจะมีคำว่า imageเราลบตัว image ทิ้งให้เหลือแค่ตัว mesh นะครับเห็นไหมครับ
เสร็จแล้วให้เรากลับไปหน้าเดิมนะครับเราก็จะได้วัตถุที่มีเงานะครับแล้วก็สามารถส่งผ่าน Microstock ได้นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับวิธีการสร้างเงาแบบที่4นะครับก็คือใช้ Mesh Tormento นะครับผสมผสานกับ Drop Shadow นะโอเคเนาะแล้วก็กรุ๊ปกันไว้นะครับแล้วก็เซฟส่งเลยครับสุดท้ายนี้นะครับเราก็จะมาดูการใส่เงาของผมนะครับทั้ง4แบบซึ่งอันนี้นะครับเป็นชิ้นงานเก่าของผมก็จะมาเปิดให้ดูนะครับก็จะมีแบบวงกลมวงรีแบบเส้นสโตรกแล้วก็แบบสี่เหลี่ยมเมชนะครับที่มันเป็นขาวๆอย่างนี้นะครับก็คือเรายังไม่ปรับให้เป็นแบบมัลติพายนะครับเพราะฉะนั้นเราคลิกที่เงาทั้ง4แบบนี้นะครับแล้วไปที่transparency นะแล้วปรับจาก normal เป็น multiply นะครับมันก็จะกลายเป็นเหมือนเงาแล้วเห็นไหมประมาณนี้โอเคคราวนี้เรามาดูงานผมว่ามันมีแบบไหนบ้างก็จะดูทีละอย่างเลยนะครับแบบแรกนะครับแบบวงกลมนะครับก็จะมีหรือเปล่านะนี่ครับก็อันนี้ก็กึ่งวงกลมนะเนี่ยอันนี้ครับวงกลมอันนี้ก็เป็นแบบวงรีนะครับวงรีเงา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 แบบวงกลมวงรีก็มีแล้วนะครับส่วนเงาแบบเส้นสโตรกล่ะผมใช้แบบไหนบ้างแบบเส้นสโตรกนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะมาใส่ไล่ตามเส้นนะครับเนี่ยที่เป็นเส้นๆนะมันใส่เงาแบบวงกลมวงรียากผมก็เลยทำเป็นเส้นสโตรกซะเลยเนี่ยไงครับแบบเส้นสโตรกนี่ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับผมกด Ctrl Y มามันจะเห็นชัดนี่ไงเงาแบบเส้นสโตรกแล้วแบบสุดท้ายนะครับแบบสี่เหลี่ยมตอนนี้ผมขี้เกียจทำนะครับผมก็จะใช้แบบสี่เหลี่ยมเลยแบบเมสตาไคแล้วก็ผสมกับดรอปชาร์โดเข้าไปนี่ครับแบบเมตาข่ายผมจะใช้กับตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับตัวที่เป็นบวกสีแดงนะครับเห็นไหมเป็นแบบเมตาข่ายก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องใช้ทั้งหมดก็ได้นะครับแล้วแต่การประยุกต์ของพวกเราเองโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ลิงก์นี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายถ้าทุกคนชื่นชอบช่วยกดไลค์และ Subscribe ส่วนถ้ามีคำแนะนำหรือคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ